ชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำแยมโรค่ะสูตรเค้กโรเนื้อสปันทำง่ายอร่อยเนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาก็จะวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปมาผสมผงโกโก้กับน้ำร้อนค่ะใส่น้ำร้อนลงไปในผงโกโก้คนให้เข้ากันแล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะเสร็จแล้วก็มาเริ่มตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือลงไปในโถค่ะจากนั้นร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปเสร็จแล้วคนผสมน้ำตาลและแป้งให้เข้ากันค่ะต่อไปเราก็จะใส่ไข่ค่ะจะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน5ฟองตอกไข่ทีละ1ฟองแล้วนำไปใส่ลงไปในโถแนะนำให้ตอกไข่ใส่ลงไปทีละ1ฟองเพื่อที่หากว่าเจอไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะจากนั้นใช้ SP ป้ายไปที่หัวตะกร้อค่ะแล้วก็ใส่ตะกร้อมือคนส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปเราก็นำไปใส่เครื่องตีค่ะเปิดสปีดความเร็วสูงไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงระดับความเร็วสูงจากนั้นตีส่วนผสมให้เข้ากันตีให้เข้ากันจนส่วนผสมมีลักษณะเป็นสีครีมอ่อนหรือสีขาวและมีความข้นจะใช้เวลาตีอยู่ที่ประมาณ5นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยนะคะพอได้ประมาณนี้แล้วก็หยุดเครื่องและปาดโถค่ะจากนั้นตีต่อค่ะเปิดสปีดความเร็วต่ำเทนมลงไปเป็นสายตามคลิปค่ะจนกระทั่งนมหมดต่อไปให้ใส่กลิ่นวานิลาค่ะเสร็จแล้วตีต่อประมาณ1นาทีจากนั้นทยอยใส่เนยละลายค่ะจะใส่เป็นเนยสดรสจืดนะคะเพื่อนๆจะใช้เนยเค็มก็ได้ค่ะแล้วก็ตัดเกลือออกทยอยใส่เนยละลายเป็นสายตามคลิปจนกระทั่งเนยหมดค่ะจากนั้นตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก1นาทีจนกระทั่งส่วนผสมมีความเนียนค่ะนำส่วนผสมที่ได้ส่วนหนึ่งเพียงเล็กน้อยนะคะนำไปผสมกับผงโกโก้ที่เราละลายกับน้ำร้อนไว้ค่ะจากนั้นคนให้เข้ากันคนส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็นำไปเทใส่ถุงบีบค่ะเราจะใช้ส่วนผสมนี้ในการวาดลายด้านบนของเค้กค่ะต่อไปให้นำส่วนผสมที่ตีได้ไปเทใส่ถาดค่ะจะใส่เป็นถาดขนาด11 x 15 นิ้วค่ะปูกระดาษรองอบลงไปใช้ไม้พายเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วถาดค่ะจากนั้นเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะเสร็จแล้วเราจะนำส่วนผสมที่ผสมผงโกโก้ไว้มาวาดทำลายค่ะตัดปลายถุงเพียงเล็กน้อยนะคะแล้วก็วาดทำลายตามคลิปเลยค่ะจากนั้นใช้ไม้สะอาดลากเป็นลายตามคลิปเลยนะคะขั้นตอนนี้ก็ระวังอย่าให้ไม้ไปกระทบกับกระดาษที่รองอบจนขาดนะคะทำลายเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะจะอบด้วยอุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างวางไว้ชั้นล่างของเตาอบโดยไม่เปิดพัดลมค่ะ
จะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 13-14 นาที ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านด้วยนะคะ เมื่อเค้กเสร็จแล้วก็นำออกจากเตาค่ะเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งเพื่อให้เค้กเสร็จตัว จากนั้นจะนำเค้กออกจากถาดค่ะ มาพักไว้บนตะแกรง ต่อไปก็นำกระดาษมาวางไว้ด้านบน จากนั้นกลับด้านเค้กค่ะ เสร็จแล้วเราจะม้วนเค้กค่ะ เราจะม้วนเค้กตอนที่เขายังอุ่นๆอยู่เลยนะคะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เราม้วนเค้กได้ง่ายไม่แตกหักง่ายค่ะ ม้วนไว้หลวมๆแบบนี้จนกระทั่งเค้กเย็นค่ะ หลังจากที่เค้กเย็นตัวลงแล้วนะคะ เราก็จะคลี่เค้กออกมาเพื่อจะปาดครีมค่ะ ดึงกระดาษที่รองอบออกค่ะ จากนั้นปาดบัตเตอร์ครีมลงไปค่ะ ใช้เป็นบัตเตอร์ครีมหรือวิปปิ้งครีมก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่ชอบเลยค่ะ วันนี้แจ็คปาดด้วยบัตเตอร์ครีมทนร้อนสูตรนมข้นหวานค่ะ เพื่อนๆสามารถดูสูตรและวิธีทำได้จากรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปค่ะ วิธีการม้วนเค้กดูตามคลิปเลยนะคะ ม้วนเสร็จแล้วก็ดึงกระดาษแผ่นล่างให้ตึงนะคะ แล้วก็พักเขาไว้ให้เสร็จตัวแจ็คพักไว้ประมาณ 30-60 นาทีค่ะ ครบเวลาก็คลี่กระดาษออกค่ะ จากนั้นก็นำมาตัดแบ่งชิ้นรับประทานได้เลยค่ะ เค้กโรลสูตรสปันสูตรนี้เนื้อนุ่มอร่อยรสชาติหวานกำลังดีนะคะแจ็คทดลองไว้ในอุณหภูมิปกติ 48 ชั่วโมงเขาก็ยังไม่เสียค่ะ แต่เนื่องจากช่วงนี้อากาศบ้านเราร้อนมากๆเลยถ้ายังไงก็แนะนำให้ใส่ตู้เย็นไว้จะดีกว่าค่ะเค้กจะได้ไม่เสียง่ายนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะและถ้าคลิปมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ